แท้แดขอบคุณมากวันนี้เต็มที่เลยพิเชษเลี้ยงตัดเค้กเอาแก้วก่อนพิเชษนะช็อกโกแลตเยอะ โอ้ไม่เอา นี่นะ ๆพี่เอาเองอันที่เอาเอง มาปั๊บ ช็อกโกแลตเยอะเลย ช็อกโกแลตไรพี่ล้นเนี่ยโอ้ยพ่อผมนึกว่าพี่ล้น เหมือนพ่อตลอดเลย แล้วจะไปไหนมาไหนครับบอกกี่ครั้งแล้ว ให้บอกพ่อบอกปู่ด้วย คนก็เป็นห่วงกันเลยมากลับบ้าน เฮ้ยเท่งใครวะ เดี๋ยวก่อน โอ้ โวยวายอะไร เปล่าครับพี่เชษครับก็คือ พิเชษเปิดล้นตาม นี่ไอ้ล้น เลี้ยงมางี้งานมันเกิดพี่ยังไม่จบอย่าเพิ่งกลับ โอ้ดีแล้วลูกเห็นพี่ดีกว่าพ่อดีแล้วลูกเอ้ยเล่นงานมันเกิดใครพี่เชษ นี่อะไร เปล่าครับผมแหมก็เป็นห่วงลูกก็ที งานมันเกิดพี่เอง เอาเหรอ นี่ว่างไหม ว่างสิครับ ว่างเหรอ ครับ เอามาก่อน วันนี้วันเกิดพิเชษเลี้ยง โอเคเบิร์ดเดย์ให้ นี่ไงนั่งนี่ เอ้า ตามสบายเลยเท่ง ไอผมนั่งหัวโต๊ะเลยเหรอ เอ้าโธ่ นี่ถ้ารู้นะว่าเจ้าเกียงอยู่กับพี่เชษนะ ผมไม่ต้องออกมาเดินตามหรอก เอ้ย แต่วันนี้มีแต่ความสุข ครับผม ขอบคุณมาก ครับผม ใครวะ ลานว่าไม่ต้องนับยายกลสกปรกลือออกไปเดี๋ยวนี้ ทำไมพูดอย่างนั้นเฮียทรงฮะ อ้าวทำไมก็ลือเข้ามาร้านอย่างว่าไม่ต้อนรับคนอย่างลือไว้เฮ้ย นี่ลูกค้านะฮะ อ้าว มีไหมเจ้าของร้านไล่ลูกค้าออกร้านนะฮะ มีส่วนก็ร้านอ้วนเนี่ยร้านแรกจะไล่เลือกไปมีปัญหาเปล่า นี่บอกตรงๆแล้วความจริงแล้วไม่คิดอยากจะเหยียบร้านนี้เลยซ้ อ๋อแล้วลือเหยียบเข้ามาทำไมล่ะไอ้เท่ง ำแหม ใหญ่เฮ้ยไปไหนกันหมดไอ้พวกนี้คิดจะเบี้ยวอีกหรือไงเนี่ยฮะอ๋อหรือต้องรับผิดชอบ หรือต้องจ่ายตังค์แทนพวกมันนี่ รอหลายพันเลยเนี่ยเฮ้ยจะจ่ายได้ยังไงฉันไม่ได้กินแกก็เห็นอยู่เลยแค่ถุงไม่เดียวจะเข้าปากแกก็ห้ามแล้ว อ้าวก็ถือว่าแกสมรู้ร่วมคิดไงอย่านะเว้ยอย่าคิดเบี้ยวโอนนะเว้ยแต่โอรู้จักทนายมือดีๆหลายคนนะจะฟ้องลือนะเว้ยฟ้องศาลเลย โอ้ฟ้องศาลไหนศาลเจ้าพ่อไหนฮะรู้จักทุกเจ้าพ่อไปฟ้องเลย โอ้โหศาลเจ้าพ่อไหนตลกตายหลายเท่งเอ้ยศาลที่ยังมีว่าความอาญาจับคนชั่วๆอย่างแกเนี่ยเข้าคุกไงวะเฮ้ย ขี่ม้า3 ศอกรีบฟ้องเดี๋ยวนี้นะบอกให้รู้นะคนอย่างฉันจะอยู่เหนือกฎหมายโอ้ฟ้องเลยนะ โอ้โหกลัวตายนะกลัวตาย สมัยนี้เฮ้ยผู้หญิงนี่ตัวเล็กๆทั้งนั้น นี่น้องน้ำมันจะเหนื่อยนะนี่เดี๋ยวพี่ช่วยแล้วก็ไม่ต้องหยอดตังค์นะเดี๋ยวพี่ต่อสายตรงให้เรียบร้อย ไม่ต้องเสียตังค์สำหรับพี่ อาจารย์จ้าเอ้ยเมียก็ไม่อยู่ย้ายมาเมื่อคืนนี่หว่าน้องนัทหรือเปล่าครับเนี่ย ใช่ค่ะ ใช่น้องนัทจริง ๆ ด้วย นึกแล้วนั่งก่อนสิจ้านั่งก่อนโอ้โหพ่อก็ไม่อยู่เมียก็ไม่อยู่ เอาละเข้าทาง ห้องเฮิ่งเป็นไงบ้างเนี่ย อยู่สบายไหม ห้องอ่ะแค่ไปนิดนึงอะค่ะพี่โหนงไม่รู้ว่าใจพี่โหนงอะจะกว้างพอให้นัดอยู่ไหมอะคะ แหมถ้าพูดขนาดนี้แล้วก็นี่อยากอยู่กี่ห้องนะนัทอยู่ไปเลย อยู่แบบสบายๆไม่ต้องกลัว บ้านนี้คือบ้านของนัท เฮ้ยมองอะไรเฮ้ยขึ้นเมืองบนนู่นไปสอดรู้สอดเห็นเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่นะเด็กยังเล็กเนี่ย นัทพอจะกระเถิบไปนิดนึงพี่พอจะนั่งใกล้ๆได้ไหม จะดีเหรอคะพี่โหนง โอ้โหจะเป็นอะไรไปละจ๊ะน้องแนท ก็พี่โหนงอะมีเมียแล้วนี่คะ โอ้โหแนทนี่นัทพูดอะไรเนี่ยฮะอย่าเรียกผู้หญิงคนนั้นว่าเมียได้ไหมฮะอย่างแก้วเขากับพี่ไม่มีอะไรกันฮะพี่อยู่ได้เพราะเงินพ่อไอ้แก้วมันรวย พี่ไม่ได้อยู่ว่าจิตใจพี่ไม่ได้รักแก้วเลย แต่สำหรับแนทเนี่ยใช้คำว่าเมียเนี่ยถูกต้องแล้วนะจ๊ะนั่งก่อนนั่งก่อน มาแล้วเว้ยมาแก้วเดินดีๆลูกค่อยๆเดินลูก ทำไรพี่น้องพี่น้องทำไรเนี่ยเมื่อกี้ทำไรเนี่ย อะไรอะแก้ว ทำไรกันนั่งนี่เดินถ่ายนี้มองเห็นในหน้าต่างเลยนะ เฮ้ย เมื่อกี้จูจีกันเหรอ อะไรแก้ววายอะไรเนี่ย นั่งกินเลย
เนี่ย มาแล้ว ป้าดิ เอ้าแก้วเป็นไรลูกเป็นไร พ่อดูดิเมื่อกี้พี่น้องอะจูจีกันดังเนี่ยบนโซฟาของแกอะพ่อ จูจีไอ้น้องจูจีแล้วมีป้าเท่งป้าด้วยไหม นงจะทำอย่างนั้นหรือนงเป็นคนอย่างนั้นเหรอพ่อ เห็นไหมเองน่าต้องฟังหูไอ้หูหัวเองไม่ได้ทำอะไรซะหน่อย อย่าคิดมากคนท้องคนไส้ไปพักผ่อนไป เดี๋ยวจะไม่สบายไป ใครจะไปทำอย่างนั้นนี่กะว่าเดี๋ยวนั่งสักแป๊บจะขึ้นไปห้องพระแล้วเนี่ย แม่ไอ้ลูกเคย จะไปนั่งสมาธิแล้วพ่อ มันต้องดีอย่างนี้ไปอีหนูไปพักผ่อนมีอะไรเมื่อไหร่คิดมาก อีขี้เหร่ โอ้ดูด่าตัวเองก็เป็น สวยก็ไม่สวย หน้าก็ไม่มีจุดไอ้น้องมันจะเอาได้ยังไง ไปพักผ่อนคิดมากสะดือจุ่นหมดลูก สงสัยชาติก่อนกูขับรถนี่ทับพวกคังคกตายแน่เลยเจออย่างนี้ พี่ตกลงว่ายังไงเอาบอกเฮียมาเร็วๆเลยเฮียใจร้อน คือแล้วนี่เฮียไปบอกเขาทำไมว่า ผมเนี่ยเป็นนักกฎหมาย อ้าว แล้วนี่ผมเพิ่งจะอยู่ปีหนึ่งแล้วผมจะไปช่วยเฮียได้ไงอะ นี่ไม่ต้องตื่นเต้นนะโอ้แค่ให้เรือนะเอาข้อกฎหมายนะ มาขู่ให้มันกลัวแล้วจะได้เอาเงินมาจ่ายกว่าเท่านั้นเองอ่ะ ขู่ อ่า แต่ว่านั่นน่ะคือปัญหาคือ ผมจำไม่ค่อยได้อะแล้วยิ่งไอ้วิชากฎหมายพวกเนี้ยนะ ผมได้ C เองนะ ได้สิ โถ่เอ้ยที่แท้นี่ก็จับฉลากได้นี่หว่า โอ้ยอุ๊ยเหรอ ถ้างั้นก็อ๋อไอ้เรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องง่ายๆเลย เรื่องการโชคทรัพย์ ใช่เลย ตามมาตรา 789 นะ การโชคทรัพย์โทษ 5,000 บาท แล้วก็ปรับไม่เกิน 5 ปี ใช่ หรือว่าจับก็ได้ปั๊มกันจับก็ได้ปั๊มก็ได้ใช่ทั้งคู่เลย ใช่จำได้ไหมจำได้นะ โอเค ไปแล้ว ไอเด็กสมัยนี้แหมมันต้องให้โดนด่าซะก่อนถึงจะยอมบอกออกมา เอาละคราวเนี้ยไอเท่ง เจอวะแน่ข้อกฎหมาย โอ้ การเบี้ยวทรัพย์มีความผิดทางอาญาจำคุกไม่เกิน 5,000 บาท หรือปรับไม่เกิน 10 ปี หรือว่าทั้งจำทั้งปรับ ทั้งปรับทั้งจำไอ้เชษไอ้หนุ่มไอ้เชษไอ้หนุ่มเฮ้ยโอ้บอกตรงตอนนี้ปวดหัวมากเลยยังไงเชษก็ไปจ่ายเขาหน่อยดิฮะ มันเรื่องอะไร เอา ฮะ เรื่องอะไรแล้วก็ไปกินร้านเฮียซงก็ไม่จ่ายตังค์เขาได้ยังไงอ่ะไปจ่ายเขาหน่อยดิก็เป็นหนี้เขาอ่ะ คุณไม่รู้เรื่องเหรอเท่ง เอ้า มันค่าอะไร ก็จะค่าแล้วก็ค่าอาหารที่สั่งร้านเฮียซงอ่ะ เอาไปไกลไปกำลังอารมณ์ไม่ดีด้วย ถ้าทำไม่ไปอ่ะ นม เออไปก็ได้อะไรวะเดี๋ยวโดนหาคนช่วยแล้วล่ะไม่งั้นโดนประหารชีวิตแน่พ่อเสร็จยัง เสร็จแล้วเว้ย ไอ้เท่งเอ็งให้ข้าแต่งชุดอะไรเนี่ย ก็ชุดทนายยังไงพ่อแบบในหนังฮ่องกงอ่ะเนี่ยไอ้หนงอุตส่าห์ไปยืมที่กองถ่ายละครมานะพ่อเนี่ยพ่อผมเดือดร้อนตอนเนี้ยอยากให้พ่อปลอมตัวเป็นทนายหน่อย ว่าความแทนผมหน่อยเลยตอนเนี้ยไอ้ทรงน่ะมันคูมันจะฟ้องผม เอ้าแล้วข้าจะช่วยอะไรได้ข้าไปรู้เรื่องกฎหมายที่ไหนเล่า ไม่ช่วยผมติดคุกแล้วพ่อเนี่ยพอลูกเดือดร้อนก็ช่วยไม่ได้อ่ะ โอ้ยแต่ใครจะไปช่วยได้ข้าไปรู้เรื่องกฎหมาย ปู่นี่เสียงดังกันมากเลยเนี่ย นี่หนูท่องหนังสืออยู่ข้างบนอ่ะ ไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ ก็พ่อเองก็เนี่ยไปก่อเรื่องอีกแล้วคราวเนี่ยติดคุกแน่ๆแล้วจะเอาอะไรไปสู้กับเขาความรู้เราก็ไม่มี ปู่เรื่องแค่นี้เองอันนี้หนังสือสุขศึกษา ปู่กับพ่อควรจะลองอ่านดูเผื่อมันจะช่วยอะไรได้ไง มึงก็ตลกอยู่เรื่อยเกลี้ยงตลกอยู่เรื่อย อ้าวอะไรเนี่ยก็เนี่ยเรื่องจิตวิทยานี่ผมจะบอกให้นะปู่กับพ่อไม่ต้องคิดมากเลย ถ้าเฮียทรงเขาฟ้องเรื่องแค่เนี้ยก็บ้าแล้ว
ดูมันดิเฮ้ย พ่อเอ็งเดือดร้อนนะ ไม่ได้คิดช่วยแล้วไอ้ลูกเนรคุณ เฮ้ยเฮ้ยมาเจ้าด่าลูกใครดูมั่ง ให้รู้มั่งฮะ อ้าวช่วย ลูกใครใครก็รัก ข้าวฆ่ากันเข้าไปเอางั้นกูไม่ช่วย โอ้พ่อไม่เอา อ๋อนี่หนูเดือดร้อนจริงๆนะเนี่ย นี่ไอ้เรื่องกฎหมายเนี่ยผมเตรียมมาแล้ว อ้าว อ้าว เรียก นี่ทำมาขนาดนี้แง่ลูกตามาดูไหมเนี่ย ไอ้เท่งนี่มันบทละคร ใครเถียงอ่ะนี่บทละครที่ไอ้โหน่งมาเล่นเป็นทนายไง นี่ แล้วตอนนี้นะไอ้โหน่งเล่นนี่นะ มันว่าความชนะด้วย แล้ว แต่ถ้าตอนที่สองนี่ อันนี้อย่าไปอ่าน อันนี้ว่าความแพ้ นี่พ่อท่องนี้เลยนี่ท่องนี้เลย เล่งจำไม่ได้แล้วว่าข้าขี้ลืม เมื่อไม่เป็นไรอย่างนั้นน่ะ นั่งท่องเลย ผมจะยืนดูพ่ออย่างนี้แหละท่องให้ได้ ไม่ใช่ดูพระเห็นพระไม่ได้ คนกลับเข้าหอจะหมดอยู่แล้ว พี่โหน่งไม่มาอีก พี่โหน่ง มันต้อง จะอะไร ไปไหนมา อะไร ไปไหนมาไปไหนมากันนางเน็ตเนี่ย นี่เจอเขาหน้าปากซอยเขาซื้อของมาก็เลยช่วยเขาถือ แล้วโวยวายอะไรอ่ะฮะ พี่โหน่งไหมพี่โหน่งทำเงี้ย พี่ทำอะไรที่ไหนนี่ไปหาพี่เท่งมา หาพี่เองอะไรอ่ะพี่เท่งอยู่ไหนพี่เท่งอยู่ไหน พี่เท่งอยู่บ้านเนี่ย อยู่ไหนที่ไหนพี่เท่งไปตลาด เดี๋ยวแก้ว โอ้ย ไอ้น้องอ้าวนัดเสียงอะไรกันเนี้ย มาดูดิพี่โหน่งอ่ะไปเที่ยวกับนางเน็ตมาแน่ๆเลยเพิ่งกลับมาถึงแล้วโกหกบอกว่าเจอกันหน้าปากซอยไม่เห็นจุงไม้จุงมือกันอ่ะ เดี๋ยวใจเย็นๆจริงหรือเปล่าน้องเทแก้วมันโพสต์ พอไปฟังอะไรแก้ว เชื่อเองข้าเชื่อเอง แล้วบอกจะไปทำอย่างนั้นทำไมกันรักเมียจะตายอย่างนั้นฮะ อย่าคิดมากไอ้แก้วอย่าไปเข้าใจผิดไปพักผ่อนลุกไปนอนพรุ่งนี้จะไปทำบุญจิตใจได้ผ่องใส ไปแก้วไป ผู้ชายโง่ๆมีเยอะนะพ่อมันไม่เห็นเพชรหรอกมันมองไม่เห็นเพชร โอ้ยสว่างขนาดนั้นน่าจะเห็น คิด นะ มากข้าเชื่อเอง โอ้ ข้าเชื่อเอง รักเมียจะตายพ่อ ไม่ต้องดูนะ จริงๆเลยแก้วเนี่ยรอนานไหมจ้าน้องแนทนะนั่งก่อนสิจ้าไม่ได้เดี๋ยวเส้นเลือดขอดอย่าถือเยอะพี่โหน่ง จ๋า ที่พี่โหน่งบอกว่าพี่โหน่งจะแต่งงานกับแนทอะจริงหรือเปล่าคะพี่ แนทพี่จะโกหกแนททำไมโอ้ยแนทยังไงเราสองคนน่ะมันเนื้อคู่กัน เมื่อกี้เดินผ่านซอยมาเห็นไหมเขาทัก เอ๊ะทำไมสองคนหน้าตาคล้ายกัน เนื้อคู่กันรู้ไหมยังไงพี่ก็แต่งกับแนท แล้วถ้าพี่โหน่งแต่งกับแนทพี่โหน่งจะเอาเงินที่ไหนล่ะคะ ตรงนั้นไม่มีปัญหาเลย เรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยนะ พี่ก็เก็บเล็กผสมน้อยอ้าวพี่ซุกไปเยอะเลยเนี่ยใตายกระจกนะซุกไป20,000นั่นนะพี่ขโมยทั้งนั้นแหละขโมยเมียขโมยพ่อนี่ในนี้แหวนเพชร3 วงแล้วเนี่ยดูนี่นั่น ตรงโน้นล่ะพี่ สร้อยอีก10 บาทตรงนู้นโฉนดที่ดิน ทุกสิ่งทุกอย่างพี่กอบโกยหมดแล้วเพื่อเรา2 คน พี่โหน่งแล้วพี่โหน่งทำอย่างเงี้ยพี่แก้วอะเขาไม่รู้เหรอคะ ก็ไอ้แก้วมันโง่ซะขนาดนั้น เป็นผู้หญิงที่โง่ เชื่อผัวไงนี่มันโง่เหมือนใครป่ะโง่เหมือนพ่อมัน เรา2 คนจะไปมีความสุขกัน เจ็บเร็วๆหน่อยเร็วๆหน่อย ครับคือผมก็บอกแล้วผมจำไม่ค่อยได้อะครับ เอาอย่างนี้อาเจกเอาข้อหาที่มันหนักๆนะเพราะว่าไอ้ทางโน้นเนี่ยมันจะได้กลัวเรา ถ้าทางมันจะหัวหมอไม่ใช่ย่อยต้องหาอันที่แบบเจ๋งๆไปเลยนะอาเจกนะ คือผมก็บอกแล้วว่าผมจำไม่ค่อยได้ครับผมอย่ารีบได้ไหมครับ คือผมก็พยายามอยู่เนี่ย โอ้ว่าแล้วเชียวจ้างเด็กอมมืออย่างลือมาเนี่ยนะทำให้คารีไม่ไปไหนโถให้การจก กระจอก ขอโทษครับกินตามสบายฮะ ได้ครับถ้างั้นเอางี้ครับ อืม ฟ้องไปเลยครับฟ้องไปฟ้องไปเลยนะครับมาตรานี้เลยครับมาตรา3 4 5ครับเรื่องเกี่ยวกับกักขังหน่วงเหนี่ยวทรัพย์ของกลางใช่ฟ้องไปเลยครับ กักขังหน่วงเหนี่ยวของกลางตามมาตรา3 4 5ใช่ครับแจ้งครับ เจ้า นอกจากนั้นนะครับฟ้องเข้าไปอีกฟ้องเข้าไปอีก ฟ้องไปอีก ใช่ฟ้องไปเลยนะครับเป็นทำให้คดีล่าช้าใช่ทำให้คดีล่าช้าตามมาตรา5 6 7มีโทษจำคุก
ตลอดชีวิตเลย เจ้าถ้างั้นแค่นี้นะครับจำได้นะครับ จำได้ จำสบายนะครับ นี่ลูกใครอ่ะคุณหน้า ไม่รู้ไม่อยากจำละกูอายเขาเลยเนี่ยกูมาเนี่ย โอ้โห อาเท่งน่ะพาใครมาด้วยวะน่ะฝรั่งหรือคงไทย ที่ปรึกษาทางด้านกฎหมายของฉัน ที่ปรึกษาด้านกฎหมายอ่ะ แต่หน้าตามันทั้งมหาเลยทั้งมหาแน่น้อง เฮ้ย ไม่ใช่เว้ยไอ้กิม ส่ง คุณทรง แหมทั้งมหาเข้าใจแต่งตัวเล่นนั้นเนี่ยทั้งมหาแน่นอนพามาทำไมจะมากินของเปียของเก่ายังไม่ได้จ่าย การจบ นี่รู้ไว้ พอมาหาเนี่ยไปเรียนกฎหมายมา โอ้โห เอาจริงด้วย อะ พอเริ่มเลย ว่ามาจำเลยมีความผิดตามมาตรา 266 วรรคหนึ่ง การปนอมแปรลง อะไรอะการปลอมแปลงไปอ่านทีละคำเนี่ย การปลอมแปลงเอกสารทางราชการ ต้องโทษจำคุกตั้งแต่ 1 ปีถึง 10 ปี 10 ปี และปรับตั้งแต่ 20,000 บาทถึง 200,000 บาท แต่จำเลยได้ยื่นอุทธรณ์เอาไว้ พอฉะนั้น พอไม่ดีพอแล้ว เดี๋ยวอ้วว่าทำไมมันประโยคนี้พูดมานี่มันเหมือนกับในหนังที่อ้วเคยดูเลยฮะ มาทำงานตลกกันนะ นี่จริง ๆ ติดคุก แกติดคุกแน่ สงสัยมันจะเอาจริงไว้เฮ้ย นี่ เมื่อกี้ที่ปรึกษาทางกฎหมายอ้วบอกว่าให้อ้วแจ้งข้อหาหรือเพิ่มไป2 กาทอกกาทงที่ 1กักขังหน่วงเหนี่ยวเงินของกลางตามมาตรา 345 กาทงที่ 2 พยายามหลบเลี่ยงความผิดทำให้คดีมันล่าช้าตามมาตรา 567 มีโทษจำคุกตลอดชีวิต ไม่มีการรอลงอาญาเว้ย พ่อเอาไงดีนะมันเล่นมาตรา345 6 7พ่อ แล้วที่ปรึกษาทนายโดนด้วยเปล่า โดนท่านถือว่าสมรู้ร่วมคิดกันหมดติดคุกยกแผง ว่ามา เอามาตรา6 7 8 แล้ว8 9 10ปี โอ้โหแค่เองให้เขาท่องนี่เขาจำไม่ค่อยได้แล้ว เอางี้ดีกว่า ไปปรึกษาครม.ก่อน เร็วแล้วมาเจอเลย พักสักครู่แล้วกลับมาพบกันใหม่ช่วงหน้าครับ พ่อ ฮะ นึกไปนึกมาสงสารพี่เท่งเนาะถูกเฮียทรงฟ้องเห็นว่าจะขึ้นศาลอะไรก็เปล่าก็ไม่รู้น่ะ แม่มาคิดอะไรมาแก้วสัตว์โลกมันเป็นไปตามกรรม เฮ้ยแต่ว่าไรโหน่งหัวเองไปไหนเนี่ย ไม่เห็นอยู่บ้านเลย อ๋อ พี่น้องเขาไปซื้อก๋วยเตี๋ยวให้แก้วกินนะจ๊ะ เพราะว่าแก้วจะกินกลางวัน ตั้งแต่เที่ยงเฮ้ยนี่3 โมงกว่าแล้ววะสงสัยไปรอน้ำก๋วยเตี๋ยวเดือดนะพ่อ นั่นแหละผัวที่ดีมันก็อย่างนั้นแหละ ถ้าน้ำไม่เดือดแล้วมันปวดท้องถึงลูก ไอ้ลูกเคยคนเนี้ยพ่อละคัดสั้นแล้วอีหนู จ้า อยู่ทำไมกัน2 คนพ่อลูกวะเนี่ย ฮะ นี่แต่เชื่อไหมถ้าวันนี้พี่ไม่โกหก2 คนพ่อลูกนะ ว่าพี่นะออกไปข้างนอกแล้วไม่ไปดูหนังกันแนทแน่เลย พี่บอกไปซื้อก๋วยเตี๋ยวให้มันนะเนี่ย พี่หน้องเราที่เราคุยกันในโรงหนังล่ะคะพี่บอกจะแต่งงานกับนัทไม่ใช่หรอ นี่แนทไม่ต้องกลัวนะไอ้เรื่องแต่งงาน เราได้อยู่ด้วยกันแน่นี่รอให้พี่จัดการ2 คนพ่อลูกเรียบร้อยก่อน แล้วเราก็จะไปมีความสุขกัน พี่น้องมาแล้ว มาแล้ว ก๋วยเตี๋ยวอะจ๊ะ ก๋วยเตี๋ยวลืม ก๋วยเตี๋ยวอะไรเป็นอย่างเงี้ยพ่อ ก๋วยเตี๋ยวครัว อันนี้เขาแยกน้ำแยกแห้ง เมื่อกี้เขาบอกก๋วยเตี๋ยวลืม ก๋วยเตี๋ยวลืมไอ้ร้านใหม่ไง ซอยอารี8 แล้วน้ำซุปไม่มีเลยพ่อ อันนี้เขาแยกแห้งแยกน้ำมึงจะพูดหวังดีได้ผัวมันห่วงนะเนี่ย อันนั้นมันยังไม่สุก ข้าก็ช่วยเองได้คราวนี้แหละไอ้เท่ง
ยามลูกเดือดร้อน ความเป็นพ่อก็ไม่มีความหมายเลย ช่วยลูกไม่ได้ ก็ช่วยแล้วไง ไม่มีใครเข้าใจพ่อดีเท่ากับลูกในไส้หรอกดูดินี่เก็บเสื้อผ้าให้พ่อหนีใช่ไหมลูกลูกดีจริง อะไรกับพ่อ ๆอ้าว หนูกลัวว่าพ่อติดคุกแล้วไม่มีใครเลี้ยงหนู หนูก็เลยจะพับเสื้อผ้าไปอยู่กับแม่ตุ้ม พ่อลูกเหมือนกันเป๊ะเฮ้ยไอ้เจดมานี่เอ้ยไอ้เท่งเอ้ยตอนนี้เอ็งรอดแล้วไม่ต้องการติดคุกแล้ว นี่ไอ้เจดฮะลูกตาศักดิ์กับยายบัวมันเรียนกฎหมายอยู่ อาจจะช่วยเอ็งได้ คือพ่อผมชื่อแสวงครับ แสวง ใช่ครับแม่ชื่อบุภาครับ เหรอนี่เลยโอ้ยเรียนกฎหมาย เรียนกฎหมาย ครับ จำได้ไหมเนี่ย จำไม่ได้ครับ ไม่เป็นไรเราก็ไปเรียนนานไงเฮ้ยนี่ ครับ ช่วยพี่หน่อยนะตอนนี้พี่เดือดร้อนมากเลย คือไอ้คู่กรณีอะมันขู่จะฟ้องเอาพี่ติดคุกอะนะนี่เฮ้ยถ้าเกิดคดีนี้ชนะนะ มีเปอร์เซ็นต์ให้นะช่วยหน่อยนะ ช่วยถ้างั้นเอางี้ครับฟ้องกลับไปเลยครับ ฟ้องกลับไปเลยนะครับแจ้งความเท็จครับ แจ้งความเท็จครับหมิ่นประมาทเจ้าพนักงาน ฟ้องกลับได้เลยครับ แจ้งความเท็จ ครับ หมิ่นประมาทเจ้าพนักงาน ใช่ครับฟ้องกลับได้เลยครับ ได้เลย ครับ ใจมากนะครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่มั่วนะ ผมไปก่อนนะครับผมไปก่น อย่าลืมนะคดีชนะแบบเปอร์เซ็นต์ให้ ใช่ได้ครับไปแล้วครับ เอ้ยเอ็งไอ้เท่งเอ็งรอดแล้ว ฟังมันพูดหรือเปล่า มันพูดอะไรวะ หรือมีจริงเลย นี่แนทฟังให้ดีนะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกันแล้วแต่เราสองคนจะแต่งงานกันแนทไม่ต้องกลัวนะจ๊ะพี่จะหลอกแนททำไมเรา ไม่ต้องหรอกพ่อ อะไรแก้วมีอะไร ก็อะไรขึ้นแก้ว พ่อเห็นไหมจูจี้กันอีกแล้วแกบอกแล้วว่าเขามีอะไรกันแล้วทำไมไม่เชื่อ มันยังไงน้อง ได้ ในเมื่อทุกคนเข้าใจอย่างนั้นแล้วล่ะก็นั่งฟังให้ดีแก้วนั่งนี่ พ่อนั่งนี่ ขอบใจที่ให้เกียรติ เอาล่ะ ฟังให้ดีทั้งพ่อทั้งลูก เอา โหนงกับแนทกำลังจะแต่งงานกัน แก้วลูกอย่าร้องมันไม่งามเป็นกุลสตรี พ่อจะแต่งงานกันแล้วลูกฉันจะอยู่กับใครอะ ไอ้น้อง ครับพ่อ ไหนลองเจรจามาทุรสวาจาของเองอีกครั้งที่ว่าเองนะ มั่นใจนะ นี่พ่อ คนเราถ้ามันไม่มั่นใจนะ มันจะไม่พูดออกมา เอา โหนงกับแนทกำลังจะ แต่งงานกันค่ะ แต่งงานกัน ใจเย็นอีกแก้ว ใจขาดตายซะมึงอะ แล้วพี่โหน่งนะคะก็บอกว่าจะที่ทนอยู่ทุกวันเนี้ยเพื่อเงินค่ะ แล้วถ้าสมมติขโมยเงินได้พอนะคะ ก็จะพานัดหนีไปค่ะว้าที่สำคัญนะคะ จะวางยาพ่อกำนันแล้วก็วางยาพี่แก้วด้วยค่ะ ไปภาคแตกกู วันนี้ละคุณพูดอยู่เลย จริงๆค่ะ ไม่ต้องตกใจเลยไอ้น้อง เฮ้ยพ่ออย่าคิดอย่างนั้นนะพ่อ ไม่ต้องคิดแล้วแก้วไม่ต้องโศกเศร้าเสียใจ เฮ้ย อะไรพ่อ อะไรอะพ่อ น้องแนท3,000 ที่ตกลง เฮ้ยมันคืออะไรเนี่ยพ่อ จะคืออะไรจะอธิบายให้ฟังฉันเนี่ยจ้างน้องแนทมาเพื่อขอบใจนะนู่นนะ ต้องผิดไปแล้วพ่อ ไม่ต้องร้องไห้ไอ้น้ำตาจระเข้นี่จ้างเขามาลองใจว่าเองนะจะซื่อสัตย์กับไอ้แก้วลูกฉันไหม พ่อถอย ทำไม พ่อถอยดูใหญ่กันที ไม่ต้องแค่ด่าด้วยวาจามันก็ตายเลยอีหนู แล้วผลทดสอบเองไอ้น้อง พ่อ เองไม่ผ่านการทดสอบ ดังนั้นที่ดินมรดกของฉันที่ติดทะเล200 ไร่ ฉันเอาคืน เหลือแค่100 ไร่พอ โอ้พ่อที่พ่อลองใจฉันก็ลองใจพ่อกับเมียแก้ว ไม่ได้เลย พ่อลองลองใจ ไปไกลๆเดี๋ยวมาหักขาคว้างหน้าเลย จากข้อมูลหลักฐานที่มีอยู่ เอาละ ทางเราได้ข้อสรุปว่า จะดำเนินคดีกับเองเอ้ย คุณด้วยข้อหาแจ้งความเท็จ
หมิ่นประมาทเจ้าพนักงานให้ได้รับความอับอาย เสื่อมเสียชื่อเสียงตามมาตรา 1 2 3 ฮะอึ้งเลย โดนแน่ ทำไมมันเขี้ยวขึ้นเรื่อยๆวะอาเจดอะมีอะไรที่มันแรงๆกฎหมายแรงกว่านี้มีไหมฮะได้เอาเป็นว่าจะฟ้องลือกับข้อหาทำลายทรัพย์สินให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย มีโทษความผิดถึงขั้นปรับจำคุกตลอดชีวิต หรือไม่ก็สุดท้ายประหารไปเลย มือถือสิยืมมือถือหน่อย ฮัลโหล มันไม่ยอมอ่ะ เอาไงนี่ มีข้อหาหนักๆกันไหมโอเคมา ที่ปรึกษาของฉันบอกว่า แกมีความผิดมาตรา 717 724 73 21 ข้อหาช่อลาบบังหลวง ทุจริตและคอร์รัปชันโกงกินที่ดินในซอยนี้ โทษฐานจำคุกแค่1 วัน นอกนั้นประหารชีวิต 7 ชั่วโคตร 7 ชั่วโคตร ตายมีแล้วไม่อีก อาเจกเฮ้ยมีอะไรที่จะเสียงสู้เขาได้มั่งอ่ะแล้วหน่อยอาเจกเขาว่าจะมาหาแกช่วง ไม่ต้องโทรแล้วอยู่นี่แล้วครับนี่กำลังหาให้อยู่ ก็ลืมแล้วกูที่ เดี๋ยวดูให้นะ เฮ้ย ใจเย็นเดี๋ยวดูให้ เย็นบ้าเย็นบออะไรอ้าว นี่มันยังไงเนี่ย อ๋อ นี่แกว่าความมาเฮียเหรอ ฮะหรือไม่แกก็เป็นสายให้กับไอ้ทรงใช่ไหม อาเจกนี่ก็แสดงว่าลือว่าความให้อาเท่งด้วยเหรอแล้วเนี่ยใช้ไม่ได้เลยนะเนี่ย เดี๋ยวเฮ้ย หาถอยก่อน ท่านนายนะ มามีอะไรแก้ตัวไหม อะไรเนี่ยก็เนี่ยผมก็ดูให้ทั้งคู่แล้วเนี่ย นี่บอกก็ตั้งแต่แรกแล้วว่าจำไม่ค่อยได้ แล้วยังจะให้ช่วยอีก ไม่ต้องละพอละไปหาทนายกันเองเลยไม่ช่วยแล้ว สุดท้ายแกก็บอกตัวเองว่าคนอย่างแกน่ะไม่มีน้ำยา ที่แท้ไอ้เจ็ดแกก็ไม่ได้เรื่องลือเนี่ยมันเสียชาติเกิดจริง เรียนมาทั้งชีวิตมันรู้แบกความโง่มา โง่กันทั้งบ้างไหมเนี่ย นี่พูดอย่างนี้เนี่ยมันดูหมิ่นกันซึ่งหน้า ผิดกฎหมายอาญามาตรา 393 แล้วก็ยังหมิ่นประมาทกันอีกด้วย ผิดกฎหมายอาญามาตรา 326 แบบเนี้ยมีโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปี หรือปรับ 20,000 บาท หรือทั้งจำและปรับ เฮ้ยจำได้แล้ว ผมจำได้แล้ว ผมจำได้แล้วหมดแล้ว จำได้แล้วไอ้เรื่องของว่า2 คนเนี่ยว่าไง จำได้หมดเลยว้าย อะไรเนี่ยเอ้า อะไรวะ เน่ฉันหลบ อาการเนี้ยฉันเฝ้าศึกษามานานแล้ว มันต้องโมโหสุดขีด แล้วสมองมันจะหลั่งฮอร์โมนมาทำให้ความจำกลับมาจำได้เหมือนเดิม นี่ ฉันจะตั้งชื่ออาการนี้ว่าเฉื่อยนิวโรสเปกทีฟ เฉื่อยนูโรสเปกทีฟ ใช่ ต้องโมโห ใช่ แล้วจำได้ ใช่ โอ้โห เยี่ยมเลย ต่อไปนี้ฉัน เยี่ยม จำได้แล้ว อ๋อ นี่ที่แกดีใจเพราะว่าจำได้ใช่ไหมงั้นแสดงว่าที่ผ่านมาเนี่ยแกได้มั่วทุกข้อดิ รับรองว่าสอบคราวหน้า เอแน่นอนวู้ไปแล้วต้องโมโห เฮ้ยไอ้เจ็ด มันอะไรวะ แต่ยังไงก็แล้วแต่ลือจะต้องถูกอ้วแจ้งความ เอาตำรวจมาจับข้อหาไม่ยอมจ่ายตังค์ให้อ้วค่าอาหาร โทรศัพท์ เข้าคุกแน่ๆไอ้เท่ โทรศัพท์ไหมถาม โทรศัพท์ถาม ถามใครบอกจะติดคุกอยู่แล้ว จับไปเลยครับจ่าเปล่งข้อหากินแล้วไม่จ่าย เอาอีกแล้ว โอ้พูดเลยสิพ่อ เดี๋ยวฟังเขาก่อนสิ ยังไม่ได้กินเลยเนี่ย ไม่ได้กินอ่ะ ไม่รู้เรื่องเลย แบบนี้เขาเรียกว่าสมรู้ร่วมคิด โทษฐานประหารชีวิตไปเลย เดี๋ยวครับ ไม่ต้องถึงขนาดประหารแล้วครับ เรื่องตรงนี้มันพูดคุยกันได้นะฮะเอางี้แฮซงบอกมาสิว่า
เท่งเขาติดเงินคุณเท่าไหร่เนี่ยตอนเนี้ย 4 ขวดก็ 40 บาท แล้วมันไม่ให้เขา 40 บาท อะไร อาหารเต็มโต๊ะ เดี๋ยวปูหลบก่อนหลบก่อน โอ้โหไม่น่าเรียกปู่เลยมันทำเงี้ย นี่ไอ้หนูคณะข้างหลังอะมีมารยาทเลยมันผลักผู้ใหญ่ได้ไงอะ แหมทำเป็นสอนลูก แล้วทีข้าสอนเนี่ยเองฟังบ้างไหม คืออย่างนี้หนูจะเล่าให้ฟัง คืออาหารที่เรากินกันวันนั้นน่ะคือพี่เชษฐ์เข้ามาเอง เราก็เลยสั่งกินมา4 ขวด อ้าว อะไร ไอ้ทรงแล้วทำไมไม่บอกตั้งนานว่าติดแค่ 40 บาท เอาเลย เราหรือเคยแอบปากถามว่าบ้างหรือยังว่าราคาเท่าไหร่ ดูเนี่ย40 บาท เอาซะน้องไม่หลับหลายวันเลยเนี่ยฮะ เอาช่วยไม่ได้นี่ก็จ่ายตังค์มาดิ โตแค่ 40 บาทแค่นี้ พาตำรวจมา อย่าหังกลางมากเลย ทำไม เดี๋ยวจ่ายให้ ต่อหน้าตำรวจนะเว้ย พ่อยืมตังค์หน่อยดิ จะขึ้นไปหยิบตังค์โอ้โหหันซ้ายหันขวาไม่ได้กับพ่อ เอาไป 50 ก็จ่ายไป ทอนมา10 บาท แล้วจบกันไป ก็จบ เรียบร้อย ว่าไม่ทอง ต่อหน้าเจ้าที่ตำรวจช่อโกงนะครับ อ้าวเจ้าที่ตำรวจครับ ถอน มัน เข้าไป ติดเงินผมคิดค่าดอกผิดตรงไหนครับ ก็ดอกได้ไงผมไม่รู้ว่า40 บาทไง อ้าวแล้วนี่ผ่านมากี่วันว่าคิดดอกวันละ2 บาทถือว่าถูกแล้วนะเว้ยอย่างนี้ต้องคุณตำรวจจับไปทั้งโคตรตั้งตะคุ่ม เอาพร้อมกัน พ่อช่วย จ่า ด้วย เป็ง พ่อช่วยด้วย ครับผมขอแจ้งความเลยนะ เรื่องข้อหาอะไร ให้จ่าเป็งจับ2 คนนี้ไป ข้อหาก่อการทะเลาะวิวาทในบ้านของฉัน หยุดเลย จ่าเป็งเข้าไปเลย ความผิดซึ่งหน้าเลยเนี่ยยังไม่หยุดกันอีก ไปโรงพักทั้งคู่เลยไปนั่นแหละไปโรงพักที่โรงพัก เราคุยกันเนาะ ไปโรงพักไปโรงพัก พักสักครู่แล้วกลับมาพบกันใหม่ช่วงหน้าครับ กำละ20 บาท อินซีเหล็กเรียกกาตายน้อย จับ AE ได้ไหมอินซีเหล็กเอ้ย เที่ยมาทำอะไรตรงนี้ล่ะครับเนี่ย เอ้าก็ไอ้ที่เราตกลงกันไว้ได้หรือเปล่าของได้หรือเปล่า ของอ๋อ อุ้ย ผมเอาไว้ตรงนี้ไม่ได้หรอกครับ เลยนู่น เดี๋ยวมันจะเปียก เอาไปใส่ซองน้ำตาลวางไว้ตรงโต๊ะลูกเกลี้ยงแล้วครับ อยู่บนโต๊ะ บนโต๊ะครับ นี่ถ้าโต๊ะเรียกหาอยู่จริง ๆ เลย ซองสีน้ำตาลเอาเฮ้ยไอ้กิมไอ้กิม อะไรส่งไว้ไม่ใช่กิม เอ้ยเขาเอ็งถือนี่ไงเนี่ยมาขโมยของในบ้านเนี่ย ขโมยอะไรว่าขโมยอะไร ก็นี่ไงที่ถือไว้นี่ไง นายไม่มี นี่ไง ไหนอะ เอามา เอ้ยอันนี้ของวัวเว้ยของวัวเว้ย เอามาเรียนนี่เลยเอา เป็นตาว่าเอาหายไปไหนแล้ววะ เอาไปไหนแล้ว หายไปไหน ไปไหน ไม่มีไม่มี โอ้ย อะไรของวัวนะ ก็จับได้ขาหนังขาเขาเงินซองพระป่าแล้วไว้ตั้ง20,000 ส่งเข้าไปที่ไหนนี่ของวัวเว้ย แหม่เงินนี่ สองผ้าป่าเลยนี่ผ้าเกี่ยวล้วนๆเลยเนี่ยอะไรของวัวฮะนี่ของวัวเว้ย เอาเฮ้ยแล้วเงินซองพระป่า20,000หายไปไหนอยู่ นั่นผ้าป่าอะไรผ้าป่าอะไร พ่อมาหาใจเย็นๆครับ คือว่าเฮียซงแกให้ผมไปหาปฏิทินมาให้แกนะครับ แล้วเงินซองพระป่าเนี่ย20,000เนี่ยมันอยู่ในเนี่ยไปไหนอ่ะ เฮ้ยโอ้ไม่รู้เรื่องนะเว้ยนี่มันสอบปฏิทินของอ้วเว้ย เฮ้ย มั่วแล้วอีมาหาขี้ลืมแล้วก็มาขี้ตูว่าคงอะไรต่อยฝ่ายก็เด้งเลย 20,000ด้วย ไม่ได้หรอก เงินตั้ง 20,000 ใครเอาไปล่ะครับพ่อมาหา ระเบิดเถิดเทิงวันนี้เสนอตอน ผู้ต้องสงสัย แล้วกลับมาพบกันใหม่ช่วงหน้าครับ มันไปไหนนะอ้าวเด็กหายหัวไปไหนมาเมื่อวานทำไมไม่กลับบ้าน ไม่ใช่กระสือจะหาแต่หัวพ่อ หายหัวหายตัวไปไหนมา ก็ไปทำกับข้าวจะเกลี้ยงเขากินที่โรงเรียน เองอย่ามาโกหกเลย ไหนล่ะไหนกับข้าวไหนแหม ไอ้รถกำลังเดินถือมา โอ้โหไอ้ล้นโอ้โหปิดโต๊ะของลูกเกี้ยงมาแล้วครับ เบาๆโอ้โหเขาถือแล้วหมดต้มจืดหมดแล้ว กับข้าวในมือเลี้ยงทั้งโรงเรียนเลยเหรอเนี่ย กับเพื่อนฝูงจะเกลี้ยงเขาเยอะนี่กี่โมงแล้วเกลี้ยงได้เข้าห้องน้ำเนี่ยไปถ่ายหรือไปกินนะลูกนานแล้วเกิน
เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวสาย เฮ้ย อะไรวะน่ะทำไมเปียกอย่างเงี้ยลูก ก็ชักโครกอะพ่อกดเท่าไหร่ก็ไม่ลง เนี่ยน้ำนองเต็มไปหมดแล้ว ผมเต็มหรือเปล่าเนี่ย เนี่ยอยู่กันหลายคนอย่างเงี้ย ไปไปไปรีบไปโรงเรียนลูก ไม่เอาหนูไปเอง เฮ้ย ไม่ได้ เดี๋ยวถูกใครฉุดไปข่มขืนขึ้นมาแล้ว เอาปิ่นโตก็ไม่เอาไปอย่างไอ้นี่ ไอ้เท่เองยังไปไหนไม่ได้เองยังไม่ต้องไปไหนอะ เอาปิ่นโตให้เจ้าเกี้ยง ยังไม่ต้องไป รอตำรวจมาก่อนค่อยไป อะไรตำรวจมาคุยเรื่องอะไรเนี่ยพ่ออะไรตำรวจมา อ้าว ไม่เอาแล้วจะรีบไปแล้ว เฮ้ยตารวย นี่จ่ารวยมาพอดี ตารวยมาทำไมครับเนี่ย นี่มึงชัดเลย เอ็งต้องขโมยเงินพระป่าเข้าไปแน่ นั่ง นั่ง ท่านมหาครับ ๆฮะ ท่านมหาโทษใครครับ ก็ไอ้เท่งกันเด้ ผมว่าไม่ใช่หรอกครับ เท่งไม่ได้เอาไปแน่นอน อ้าว ก็เมื่อวานมันอยู่กับผมทั้งวันทั้งคืน อ้าว เออ อยู่ได้ยังไงอะ คือเมื่อวานเนี่ยผมไปหา เมื่อวานเนี่ย ผมจับมันติดคุกข้อหาอนาจารมันไปแอบดูเมียผมแก้ผ้าอาบน้ำ โอ้ตารวยผมบอกเลยไม่ได้ตั้งใจ มันไปทำไม ผมปีนขึ้นไปหลังคาจะไปเอาว่าวลง ห้องส้วมกูไม่มีหลังคา มีแต่ประตู เอาละแสดงว่างานเนี้ยนะ ไอ้เท่งไม่ใช่เป็นคนขโมย จะเป็นใครไปไม่ได้ ใครอีกล่ะ ไอ้ทรงจ่าผมแจ้งจ่าเลย ไอ้ทรงมันเอาเงินผมไป 20,000เป็นเงินผ้าป่า นวดแรงๆที่แนน ให้สมกับค่าเงินหน่อย ตั้งใจหน่อยสิ พ่อก็ชอบนวดแรง แก้ว มานี่ ๆอะไร มานี่เมื่อไหร่พ่อกลับเนี่ย เขายังอยู่ดูใจลูกเขยมั้ง มาอยู่ดูใจบ้าอะไรเราเขาก่อนก็ลองใจไปทีนึงแล้วมาลองใจบ้าบอแล้วมันนี่ที่ดินติดทะเลหายไป100 ไร่แล้วนะ เอ๊ะไอ้ลูกเขยอยู่ไหนเนี่ยไอ้น้อง ครับ อ้าว น้องอยู่นี่ เมื่อยไหมล่ะ นวดซะหน่อยไหม แหม เอาซะหน่อย นึกว่าจะไม่เรียก มาลองดู พ่อลองใจหรือเปล่า พ่อจ๋า ฮะ เอางี้แล้วกัน ตามสบายแล้วแหมเล่น3เลยนะพ่อนะ เสียดายจริง ๆ เลยถ้าพ่อกลับแล้วเสร็จแน่ พรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่ ห้ามพลาดครับ เอาละครับ ถ้าไม่อยากพลาดรายการย้อนหลังของ Workpoint นะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามพวกเรานะครับ ที่ปุ่มนี้ครับ แล้วเจอกันนะครับ ครับ